สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนประตูที่เป็นลูกบิดก้านโยกแบบเดิมให้เป็นดิจิตอลดอร์ล็อกที่สุดแสนจะทันสมัยนะครับเราก็จะมาดูวิธีการวัดเพื่อให้ชุดล็อกใหม่นะครับติดตั้งแทนชุดล็อกเดิมได้อย่างสวยงามอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือตลับเมตรหรือไม้บรรทัดครับเราไปเริ่มวัดประตูได้เลยครับ1ก็คือวัดความหนาของประตูครับการวัดความหนาของบานนะครับสำหรับบานนี้ก็จะมีความหนาอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตรนะครับ2คือวัดขนาดของลูกฟักเจ้าลูกฟักก็คือตัวด้านที่หนานะครับเมื่อเทียบกับประตูส่วนที่เหลือนะครับต่อไปเราก็จะวัดความกว้างของลูกฟักนะครับสำหรับบานประตูบานนี้ลูกฟักก็จะกว้างอยู่ที่10 เซนติเมตรนะครับ3คือเราจะมาวัดตัวตลับมอร์ทิสครับว่าเป็นรูปแบบไหนต่อไปเราก็จะวัดความกว้างของตัวตลับมอร์ทิสนะครับสำหรับตลับมอร์ทิสนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ22มิลลิเมตรต่อไปเราจะวัดความสูงของตลับมอร์ทิสนะครับเราก็จะวัดจากบนลงล่างสำหรับตลับมอร์ทิสนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ24เซนติเมตรครับจากนั้นเราจะมาวัดฝั่งหน้าบานครับว่าลูกบิดก้านโยกเดิมนะครับมีความกว้างเท่าไหร่เราก็จะมาวัดแบ็กเซตนะครับโดยการวัดแบ็กเซตก็จะวัดจากขอบประตูถึงกึ่งกลางก้านโยกนะครับสำหรับแบ็กเซตของก้านโยกเดิมตัวนี้จะเป็น 4.5 เซนติเมตรครับต่อไปเราจะวัดขนาดของฝาปิดนะครับก็วัดจากซ้ายไปขวาครับตัวนี้ฝาปิดก็จะมีความกว้างนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณ55มิลลิเมตรและเราก็มาวัดในส่วนของตัวล่างด้วยครับสำหรับตัวล่างตัวนี้ก็อยู่ที่55มิลลิเมตรเช่นกันครับต่อไปสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะติดดิจิตอลดอร์ล็อกกับเฟรมอลูมิเนียมนะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการวัดบานกันครับ1คือเราวัดความกว้างของเฟรมอลูมิเนียมนะครับจากด้านซ้ายไปด้านขวา2คือวัดความหนาของเฟรมอลูมิเนียมสำหรับเฟรมอลูมิเนียมแบบแรกนะครับก็จะเป็นแบบที่มีช่องอยู่ตรงกลางนะครับเราจะต้องวัดความกว้างของช่องด้านในครับจากซ้ายไปขวาสำหรับเฟรมอลูมิเนียมที่เป็นกรอบตันนะครับให้วัดความกว้างของขอบจากซ้ายไปขวาได้เลยครับ3ในกรณีที่บานอลูมิเนียมมีมุงลวดอยู่นะครับเราจะต้องวัดระยะห่างจากเฟรมอลูมิเนียมนะครับถึงตัวขอบมุงลวดด้านในด้วยครับสำหรับใครที่จะติดดิจิตอลดอร์ล็อกเข้ากับประตูที่เป็นกระจกบานเปลือยวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการวัดระยะกันครับเริ่มต้นจากการวัดความหนาของประตูนะครับสำหรับการวัดระยะความหนาของกระจกนะครับรูปแบบนี้ครับแล้วก็เราก็จะมาวัดระยะห่างระหว่างกระจกเปลือยทั้ง2บานครับการวัดระยะห่างระหว่างกระจกบานเปลือยครับ